Smart Plot นะครับขั้นแรกเราก็จะทำการเตรียมไฟล์ก่อนนะครับก็เขียน text ขึ้นมานะครับเป็นคำว่าจงเหวินนะครับฮั่นหวี่แล้วก็นิฮงโกะนะครับทีนี้เราจะทำการสร้างกรอบก็คือเราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาล้อมกรอบนะครับของแต่ละคำไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ plot ทีเดียว3คำออกมาในการ plot 1ครั้งนะครับวิธีการนะครับก็คือเราทำบล็อกนะครับก็คือกด b-boy นะครับเราก็ตั้งชื่อว่า1นะแล้วก็เล็งมุมซ้ายนะครับ Hit Point แล้วก็ Select Object เป็นตัวนี้นะครับอันนี้คือบล็อกที่1นะโอเคนะครับแล้วก็ต่อไปเราก็จะขยายนะสเกล2คำนี้ขึ้นนะครับให้ใหญ่นะครับแล้วก็ move 2คำนี้นะครับเพิ่มออกไปนะครับแล้วก็ตัวนิฮงโกะเราจะให้ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็สเกลขึ้นมาให้ใหญ่สุดเลยนะครับสมมติเรากระดาษไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ไซส์นะครับต่อไปเราจะทำบล็อกที่2แล้วกด b-boy นะครับแล้วก็ใส่ชื่อ2ลงไปมุมล่างซ้ายเหมือนกันนะครับแล้วก็ select object ก็เลือกกรอบตัวนี้นะครับแล้วก็โอเค redefine นะครับจากนั้นเราก็กด b-boy นะครับเราก็ตั้งชื่อว่า3มุมล่างซ้ายนะครับแล้วก็ select entity เลือกตัวนี้นะครับแล้วก็โอเคตอนนี้กระดาษไซส์ไม่เท่ากันแล้วนะครับทีนี้เราจะพลอตตรงกระดาษไม่เท่ากันนะฮะเราก็ใช้คำว่า smart plot นะฮะเป็นคำสั่งนะ smart plot enter นะครับตอนนี้เขาจะให้เราเลือกบล็อกใช่ไหมครับเราก็กดที่บล็อก name แล้วก็ไปรูดเลย1 2 3นะครับเขาก็จะอ่านบล็อก1 2 3ก็คือกรอบของ3ไซส์นั่นเองเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็ select batch drawing แล้วก็ select batch drawing นะครับแล้วก็ไฮไลท์เขียนว่าเขาจะไฮไลท์ตัวนี้เป็น drawing ที่1ตัวนี้เป็น drawing ที่2ตัวนี้เป็น drawing ที่3นะครับหลังจากนั้นเราก็มาสู่ block setting นะครับเราก็ต้องการบล็อกที่1นะครับ device name เป็น PDF นะครับ general document นะครับเราต้องการกระดาษไซส์ A4 เราก็เลือก A4 นะครับแล้วก็สีเราต้องการเป็นโมโนโครมคือไม่ต้องพล็อตเป็นสีออกมาเป็นขาวดำแล้วเราก็แอดลงไปนะครับนี้มันมีของเดิมอยู่เราก็ทำการ remove ออกนะครับแล้วก็แอดเข้าไปใหม่นะครับอันนี้เดี๋ยว remove ก่อนนะครับแล้วก็บล็อก1นะครับกระดาษไซส์ A4 โมโนโครมแอดนะครับบล็อกที่2กระดาษไซส์ A3 เดี๋ยวลองเลื่อนดูนิดนึงนะ A3 โอเค A3 นี้แล้วกันนะโมโนโครมแล้วก็แอดต่อไปบล็อกที่3เป็น A1 นะครับเราต้องการพอร์ตA2 ก็ได้นะ A2 โอเคA2 นี่เป็นแนวตั้งเดี๋ยวเราเลือกแนวนอนก่อนนะโอเคอันนี้ก็ลองเลือกดูนะครับโอเคแล้วก็แอดลงไปโอเคเซฟนะตอนนี้เขาก็จะเอาบล็อกคอนฟิกมาแล้วนะครับแล้วเราก็สั่ง prefix เราจะเอาคำว่านำหน้าเป็นอะไรนะนำหน้าก็คือเป็น cw cat นะแล้วก็ขีด smart plot แล้วก็ที่เก็บนะเราก็ไปเลือกที่เก็บก็ browse ไปนะครับนี้เราก็เลือกไปที่ h แล้วก็โฟลเดอร์ miss แล้วก็ plot โอเคนะแบบนี้นะจากนั้นเราก็พรีวิวนะครับอันนี้ก็จะได้1อันนะเป็นไซส์ A4 ใช่ไหมครับแล้วก็ exit นะแล้วก็ yes นะดูคำที่2นะครับอันนี้ก็คือ A3 นะฮะ exit แล้วก็อันนี้ yes อันนี้ก็เป็น A2 นะแล้วก็สั่ง plot print นะ plot เลย
นะครับตอนนี้เขาก็จะทำการพลอต3ไฟล์ total นะครับออกมานะครับอันนี้ก็คือแต่ละไซส์นะฮะนี่คือไซส์ A2 นี่คือไซส์ A3 นี่คือไซส์ A4 นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า Smart Plot มีประโยชน์มากนะครับก็สามารถที่จะเขียนงานเยอะๆแล้วสั่งปริ้นทีเดียวได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการใช้ CWCAD 2025นะครับในการพลอตงานจำนวนมากๆในครั้งเดียวนะครับ